I'm walking down the street just like I own it. I'm rolling to the beat just like I wrote it. Watching the sun go down is disappearing. Cause in this part of town it's pretty clear that I can feel the city breathe. ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูที่ดินแปลงงามอยู่หลังเทศบาลดอนโมงนะครับห่างถนนมะลิวันไม่ถึง500 เมตรนะครับนี่คือปากทางเข้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับตรงไปนู่นจะออกหนองเรือนะครับนะส่วนถ้าขับไปด้านนี้จะเข้าบ้านฝางครับที่ดินแปลงนี้มี4โฉนดนะครับโฉนดแรกอยู่ติดถนนท่าปลาหน้ากว้าง24 เมตรเนื้อที่2 งานอยู่ข้างๆปั๊มน้ำมันบางจากส่วนโฉนดที่2 3 4อยู่ติดถนนสีเพ็งนะครับเข้าไปประมาณ40 เมตรนะครับถนนสีเพ็งเป็นถนนคอนกรีตกว้างประมาณ4 เมตรนะครับลึกเข้ามาที่ดินจะเริ่มจากตรงนี้นะครับจะมีแนวรั้วลวดหนามตรงนี้นะครับเนี่ยตรงต้นมะพร้าวนี่นะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยนะครับด้านนี้จะมี3โฉนดติดกันนะครับรวม10 ไร่ตรงนี้เริ่มโฉนดที่2นะครับในส่วนที่ติดกับถนนสีเพ็งนี่นะครับจะยาวไป189 เมตรนะครับถนนจะสุดแปลงเราพอดีนะครับนะสุดซอยจะเป็นทางตันเลยนะครับ189 เมตรส่วนท้ายแปลงนะครับนะไล่จากแนวกอไผ่ตรงนี้เข้าไปนะครับแนวรั้วตรงนี้เข้าไปนะครับลึกเข้าไป100 เมตรนะฮะส่วนอีกด้านหนึ่งนะด้านยาว170 เมตรภายในแปลงจะมีสระ3 ลูกนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่ดินภายในแปลงกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับตามมาเลยครับเดิมทีนี่เป็นพื้นที่สำหรับทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับเจ้าของขุดบ่อไว้3 บ่อนะฮะ นี่คือลักษณะภายในเป็นโรงเรือนฮะบรรยากาศเย็นสบายครับบรรยากาศชายทุ่งนี่นะบ่อจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีบ่อลูกที่2เดิมทีเจ้าของคงตั้งใจจะทำเป็นฟาร์มสำหรับเลี้ยงปลานะแล้วก็ทำเกษตรผสมผสานไปด้วยนะครับแต่ว่าน้ำก็แห้งไปนิดนึงนะฮะตรงนี้นะที่ดินแปลงนี้เนื้อที่รวมทั้งหมด11 ไร่กับ85 ตารางวาเจ้าของบอกขายอยู่ที่ไร่ละ 500,000 บาทนะครับสนใจก็เข้ามาชมที่ดินได้นะครับแปลงนี้จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คืออยู่ใกล้มะลิวันนะครับอยู่หลังเทศบาลดอนโมงนะครับซึ่งถือว่าไม่ไกลนะครับไม่ไกลจากแหล่งชุมชนห่างถนนมะลิวันเพียงแค่ 4-500 เมตรเท่านั้นเองครับแปลงนี้สามารถทำโครงการบ้านจัดสรรขนาดเล็กได้นะฮะหรือแบ่งโฉนดขายก็ได้ครับเพราะว่ารูปแปลงสวยมากนะครับแต่ว่าจุดอ่อนก็คือที่ดินแปลงนี้จะมีบ่ออยู่3 บ่อนะครับเป็นบ่อที่ค่อนข้างลึกนะครับอยู่ต่ำกว่าระดับถนนนะครับเพราะว่าลักษณะที่ดินเป็นทุ่งนานะครับแต่ในส่วนของจุดอ่อนนะครับ
ก็มีส่วนของราคานะครับมาช่วยทำให้ที่ดินแปลงนี้น่าสนใจนะครับก็คือไร่ละ 500,000 บาทถือว่าไม่แพงนะครับถ้าชอบจริงๆต่อรองราคากันได้นะครับสามารถพูดคุยราคากันได้นะครับติดต่อรัน Property นะครับเรายินดีพามาดูได้นะครับวิ่งจากขอนแก่นมาก็ถนน4 เลนตลอดครับสำหรับใครที่ต้องการขายที่ดินนะครับอยากจะให้เราไปรีวิวให้นะครับหรือใครที่อยากจะฝากขายที่ก็ยินดีครับวันนี้ก็มารีวิวที่อีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับต่อไปจะไปเจอกันที่แปลงไหนก็รอติดตามกันด้วยนะครับครับสวัสดีครับ